เราจะวาด100รูปใน5วันแล้วให้คนใน TikTok วิจารณ์คือเราไปเจอคอร์สสั้นคอร์สหนึ่งในมหาลัยที่อังกฤษค่ะที่สอนให้วาด100รูปใน5วันและในช่วงระยะเวลาที่เรียนเนี่ยอาจารย์กับเพื่อนนักศึกษาก็จะช่วยคอมเมนต์ผลงานให้ซึ่งค่าเรียนมันก็โหดใช้ย่อยแถมบวกค่าตั๋วที่จะบินไปที่นั่นอีกเราก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่วาด100รูปใน5วันด้วยตัวเองแล้วก็ให้คุณใน IG และ TikTok เนี่ยแหละช่วยกันเราวิจารณ์ดังนั้นเนี่ยใน5วันนี้นะคะเราจะวาดรูปวันละ20รูปแล้วก็โพสต์ลงไปใน IG และ TikTok แล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยช่วยกันวิจารณ์แล้วก็บอกเราว่าชอบรูปไหนมากที่สุดในแต่ละวันซึ่งเราก็จะบันทึกทุกๆการฝึกทุกๆภาพตั้งแต่ภาพที่1จนถึงภาพที่100ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่5แล้วก็เอาคอมเมนต์ที่เรารู้สึกว่ามีประโยชน์เนี่ยมาแชร์ให้คุณฟังเพราะว่าเราไม่รู้สิมันอาจจะอินสปายให้คุณแบบเจอลายเส้นของตัวเองก็ได้เพราะว่าเอาจริงๆเราทำงานวาดรูปมาเป็น10 ปีแล้วตัวเราเองก็ยังรู้สึกว่าเรายังวาดได้ดีกว่านี้หรือเรายังรู้สึกว่าสไตล์เราไม่ได้จัดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรามาวาดรูป100รูปใน5วันไปพร้อมกันดูค่ะเริ่มเลย2รูปแรกเราใช้เวลาวาดไป45 นาทีนะคะถ้าเกิดเราวาดช้าขนาดนี้เนี่ยกว่าจะเสร็จ20รูปวันนี้เราจะวาด13 ชั่วโมงซึ่งไม่เวิร์กแปลว่าเราต้องวาดเร็วกว่านี้แล้วก็ใช้สัญชาตญาณในการวาดกว่านี้น่าจะเป็นหัวใจของไอ้คอร์สวาดรูปนี้มั้งคือแบบว่าเขาไม่อยากให้เราคิดเขาไม่อยากให้เรามี reference ไม่อยากให้มีแบบในใจหรืออะไรทั้งนั้นอยากให้แบบวาดจากหัวโดยที่ไม่คิดอะไรเลยเพราะไม่งั้นก็จะทำไม่ทันตอนนี้วาดมาได้10 ภาพเรารู้สึกเหนื่อยมากมันเริ่มเป็นความรู้สึกแบบนี่ฉันวาดไปทำไมเนี่ยแบบการที่ฉันวาดแบบนี้มันช่วยจริงๆหรอเพราะว่าเราก็ต้องวาดเร่งๆวาดตั้งใจก็ไม่ได้เพราะว่าเวลาไม่พอแบบไอ้100รูปเนี่ยมันจะช่วยหรือมันจะแค่ทำให้เสียเวลาก็ไม่รู้หลังจากที่วาดไป20รูปใน1วันเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเลยค่ะแล้วก็ลายเส้นเราเปลี่ยนเยอะมากจากตอนแรกก็คือว่าเป็นแบบอีกแบบหนึ่งแล้วคือพอตอนท้ายเนี่ยก็คือเจอการตัดเส้นขึ้นมาทำให้แบบ1วัน100ลายเส้นนะคะเราไม่แน่ใจว่าทุกคนชอบภาพไหนกันที่สุดซึ่งสามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะว่าชอบภาพไหนโดยการคอมเมนต์ตัวเลขนัมเบอร์ของรูปเลยนะคะที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็บอกเหตุผลเราด้วยว่าทำไมถึงชอบเราจะได้เอามาพัฒนางานตัวเองต่อแต่ว่าวันนี้งานที่เราชอบที่สุดคือชิ้นนี้ค่ะเพราะว่าเราว่ามันเป็นคอมโพสิชันที่น่าสนใจแล้วก็มันเป็นเทคนิคที่เราไม่เคยสเกจด้วยอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วเราก็ชอบมากๆอีกงานหนึ่งที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจดีแต่ไม่ได้ชอบที่สุดก็คืออันนี้เพราะว่าปกติเราไม่เคยวาดสัตว์ทำอะไรสักอย่างเลยแต่ไม่รู้ทำไมวันนี้ถึงอยากวาดแบบนี้ขึ้นมาคือการที่แบบว่าเราต้องวาดเยอะมากๆมันทำให้เหมือนกับสมองเราต้องแบบgenerate อะไรสักอย่างออกมาซึ่งผลที่ได้ก็คือรูปวาดในแบบที่ปกติเราไม่ได้วาดมาก่อนนะคะซึ่งก็น่าสนใจว่าถ้าเกิดว่าทำไปอีก4วันที่เหลือจะเป็นยังไงแต่คือบอกเลยว่าเหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆตอนแรกคิดว่าวาด20รูปดูแบบไม่เป็นไรนิดเดียวอะไรเงี้ยพอทำจริงๆนี่ก็คือฉันต้องทำอย่างนี้อีก4วันเหลืออีก80รูปค่ะการวาดรูปมา2วันเนี่ยเรารู้สึกว่าวันแรกเราวาดสวยกว่าวันที่2เพราะว่าวันที่2เราเบื่อมากลายเส้นมันเริ่มเละเทะแล้วก็เรารู้สึกว่าเราหงุดหงิดที่เราใช้เวลากับ1ภาพได้ไม่เต็มที่แบบมันจะต้องรีบมากๆเลยในการวาดภาพนึงแล้วมันก็ทำให้สวยไม่ได้ทำให้ละเอียดไม่ได้แล้วเราก็เลยเริ่มเกิดความรู้สึกว่าเราทำทั้งหมดนี้ไปทำไมแล้วเราก็เลยเบื่อพอเราเบื่อแล้วงานเราก็สั่วลงอย่างเห็นได้ชัดแบบวันที่2งานเราแบบไปเรื่อยมากเลยแต่ว่าจากการที่เราลองไปเรื่อยไปมากๆสุดท้ายพอตอนจบวันเราก็เลยวาดเฟรมมาอันนึงแบบเร็วๆคือตอนที่วาดมันเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากจะวาดรูปที่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วก็รู้สึกเบื่อกับเทคนิคที่ทำในกระดาษมากก็เลยเอาภาพนี้กับภาพนี้แล้วก็ภาพนี้ที่วาดสีน้ำ
มาผนวกกันเป็นงานกวาชบนผ้าใบโดยที่ลองเป็นเทคนิคงานกวาชที่ทำยังไงก็ได้ให้วาดเสร็จภายในครึ่งชั่วโมงก็เลยเป็นการทาสีเข้าไปเต็มอันเสร็จแล้วก็เติมสีขาวเพื่อขับน้ำหนักขึ้นมาซึ่งเราว่ามันก็เป็นเทคนิคที่น่าสนใจดีนะเหมาะกับการทำเป็นสีพื้นของการวาดรูป2 วันผ่านไปเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้เก่งขึ้นมากแต่ว่าเรารู้ตัวเลยว่าศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของเราอ่ะก็คือการเบื่อแล้วไม่มีสมาธิแต่ก็รู้สึกภูมิใจนะที่วาดเสร็จไป2 วันเดี๋ยวเรามาต่อวันที่3กันหลังจากที่วาดมา3 วันความเบื่อของเรามันพุ่งสุดๆจนวันที่3เนี่ยเราจินตนาการว่าเรากำลังจะออกแบรนด์เสื้อผ้าแล้วก็เรากำลังดีไซน์เสื้อผ้าให้กับแบรนด์ของตัวเองก็เลยเกิดเป็นแพทเทิร์นชุดหรือว่าลายเสื้อผ้าที่เราจินตนาการเองว่าโอเคถ้าเราทำเสื้อยืดนะเราจะแบบเขียนคำพูดแบบนี้นะแล้วก็ทำลายอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยพอเล่นกับจินตนาการของตัวเองทำงานแบบมี objective ก็คลายเบื่อไปได้บ้างเสร็จแล้วเราก็มาสเก็ตช์งานสำหรับ exhibition ที่จะถึงของเราพอทำมา3 วัน60 รูปเนี่ยเราว่าข้อดีของมันนะคือมันบังคับให้เราเอาไอเดียที่อยู่ในหัวเราออกมาไม่ว่าจะเป็นงาน illustration หรืองาน typography ที่ปกติเราไม่เคยทำก่อนข้อดีที่2ก็คือเราเริ่มเห็นแพทเทิร์นแล้วว่าเราชอบว่าอะไรเราชอบว่าผู้หญิงดอกไม้แล้วก็สัตว์ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์น้ำบ่อยแล้วก็เราชอบสีโทนเย็นพวกสีฟ้าสีเขียวถ้าเป็นสีโทนร้อนก็อาจจะใช้สีส้มหรือสีชมพูบ้างแต่ว่าไม่บ่อยขนาดนั้นแล้วก็เราไม่เคยทำงาน typography แบบจริงจังแต่เราพบว่าเรามีคำพูดในใจที่เราอยากจะแบบเอามันออกมาเยอะอะไรเงี้ยกลายเป็นว่างาน typography เป็นงานที่เราทำแล้วสนุกแล้วก็ถ้างานไหนมีโจทย์หรือมี objective ให้เราทำเราจะทำได้ดีถ้างานไหนที่ไม่มีโจทย์ให้เราวาดรูปไปเรื่อยๆเราจะทำได้แย่มากแล้วก็ความเบื่อกับการไม่มีสมาธิเป็นสตรูที่ใหญ่ที่สุดของเรามันจะไม่ใช่60 รูปที่แบบสวยงามในตัวของมันเองแต่ว่าเราว่ามันคือไอเดียที่เราเอาไปต่อยอดเป็นภาพ illustration แบบจริงจังได้ต่อจากนี้อีก1 อย่างที่เราชอบมากอยากแชร์มากก็คือเราชอบทำโปรเจกต์นี้ตอนเช้าค่ะแบบตื่นมาเราทำเลยการที่แบบตื่นมาแล้วมันมีภารกิจทันทีว่าแบบเราจะต้องวาดรูปนะอะไรเงี้ยมันเหมือนเซตมูดไปทั้งวันนะว่าทั้งวันเราจะมีสมาธิจะทำงานตาม objective แล้วมันดีต่อ mental health แล้วก็ดีต่อกิจวัตรในการใช้ชีวิตและทำงานของเราก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็น aspect ที่เราชอบแต่ถ้าเลือกได้นะเราอยากให้มันวาดแค่วันละ10 รูปแล้ววาด10 วันมากกว่าเพราะว่ารูปที่12 13เป็นต้นไปเราจะเริ่มคิดไม่ออกแล้วเราก็วาดแบบอะไรก็ไม่รู้ออกมาแล้วพอเราวาดไม่สวยเราก็จิตตกไปเองว่าแบบทำไมเราวาดแบบนี้ออกมาประตูเห็นด้วยเราก็จะจิตตกว่าทำไมเราวาดอย่างนี้ออกมาอะไรเงี้ยวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่4แล้วเราว่าเราน่าจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยแล้วล่ะวันนี้เราเบื่อการวาดรูปในบ้านเราก็เลยจะออกมาเดินสเก็ตภาพในเมืองเก่ากันค่ะโดยไล่จากถนนทรงวาดไปตลาดน้อยแล้วก็อาจจะไปแถววัดโพมั้งยังไม่แน่ใจแล้วก็เนี่ยก็คือวาดไปเรื่อยๆเพราะว่าที่เมืองเก่ามันมีอะไรน่ารักเยอะมากแล้วเรานึกไม่ออกแล้วว่าเราจะวาดอะไรถ้าเกิดว่าให้เรานั่งมโนสิ่งที่ต้องวาดในห้องต่อไปตึกมันก็สนุกดีเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนได้ออกมาเที่ยวด้วยเดินเล่นตรงนี้แล้วก็ตอนแรกเราไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่าจากการวาดรูป20 รูปทุกวันมาหลายวันนะเราวาดรูปเร็วขึ้นเยอะมากแบบเร็วขึ้นแล้วก็แม่นขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อปกติแบบไม่ได้วาดรูปเร็วขนาดนี้แปลว่าจริงๆแล้วมันก็มีผลดีเกิดขึ้นกับตัวเราเหมือนกันนะแค่ก่อนหน้านี้เราไม่รู้วัดเชตุพนนะคะแล้วเจอแล้วก็ลวดลายของวัดนี้มันน่ารักเป็นเอกลักษณ์มากแล้วเราอยากมาวาดรูปวันนี้นานแล้วแต่เราเป็นคนที่ขี้ร้อนเวลาที่เราวาดรูปแบบออกไปข้างนอกเราจะไม่มีสมาธิวาดอะไรยาวๆเพราะมันร้อนแต่ว่าตอนนี้ร่างกายครึ่งนึงของเราอยู่ในแอร์ร่างกายครึ่งนอกของเราออกไปมองวัดดังนั้นไม่มีข้ออ้างอะไรต่อไปแล้วเราต้องวาดรูปให้มันสวยๆ
ดีค่ะทุกคนจริงๆตอนนี้ผ่านมาหลายวันมากตั้งแต่วันที่4นะคะเพราะว่าพอดีเรางานเข้าแล้วก็รู้สึกหมดไฟในการทำคลิป100รูปใน5วันเพราะพอเราวาดไปเรื่อยๆจนถึงวันที่4เราเริ่มรู้สึกว่าไอ้การวาดเนี่ยมันมีประโยชน์กับเราจริงๆหรอลายเส้นเราแบบจับทางไม่ได้เลยสิ่งที่ตั้งใจไว้ตอนแรกก็คือการเอาคอมเมนต์ในเน็ตมา adapt ก็ adapt ไม่ได้ขนาดนั้นลายเส้นก็จับทางไม่ได้แถมที่สำคัญที่สุดก็คือเราตั้งใจกับรูปใดรูปหนึ่งไม่ได้เลยเพราะว่าเวลามันต้องใช้น้อยมากๆแล้วมันทำให้เราจิตตกที่เราวาดรูปออกมาไม่สวยแบบเงื่อแม้เห็นงานตัวเองไม่สวยแล้วมันรู้สึกไม่ดีทีนี้เราก็เลยพักไปตอนแรกคิดว่าจะล้มคลิปนี้ไม่ลงละแต่ว่าบังเอิญมีงานเข้ามาแล้วเราก็วาดรูปในงานแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราวาดรูปดีขึ้นโดยเฉพาะช่วงมือของภาพนี้ค่ะเรารู้สึกว่าน้ำหนักแสงเงาอ่ะมันทำได้เรียลลิสติกอย่างที่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยวาดมือคนได้เรียลลิสติกแบบนี้มาก่อนแล้วก็บาลานซ์ของภาพการจับน้ำหนักแสงเงาความเร็วในการลงสีของเราดีขึ้นมากจนงานนี้เราทำเสร็จภายในแบบไม่กี่วันทั้งนั้นที่ปกติภาพแบบนี้เราจะทำเป็นเดือนเราก็เลยแบบหรือว่าจริงๆไอ้วาดรูปใน5วันมันไม่ได้แบบศูนย์เปล่านะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าจะกลับมาวาดอีกรอบหนึ่งก็เป็นวันที่5ที่ไม่ต่อกับวันที่4แต่ระหว่างนั้นก็มีการไปวาดรูปนะคะซึ่งก็รู้สึกว่าตัวเองวาดเก่งขึ้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะคิดมากขึ้นก่อนที่จะวาดลงไปเพราะว่า4วันที่ผ่านมาเราเหมือนกับแบบตะบิดตะบันวาดให้มันเสร็จอะไรอย่างเงี้ยวันที่5เนี่ยเรามานั่งตั้งใจดูงานของตัวเองดีๆค่ะเพื่อจับคู่สีแล้วก็องค์ประกอบที่เราเห็นบ่อยในภาพสีที่เราใช้บ่อยมากแบบไม่รู้ว่าจะชอบอะไรขนาดนั้นคือสีน้ำเงินค่ะแล้วก็แน่นอนเราวาดผู้หญิงบ่อยแล้วเราก็ชอบวาดลักษณะเหมือนคนคนนี้ไม่ได้ถูกถ่วงด้วยแรงโน้มถ่วงอะไม่ว่าจะแบบว่าอยู่ในน้ำหรืออยู่ในอากาศแล้วเราก็ชอบวาดดอกไม้แล้วก็สัตว์มากๆเลยวันที่5นี้นะคะเราก็เลยจะลองวาดรูปเลยจะวาดแต่ของเหล่านี้ก็คือผู้หญิงสัตว์ดอกไม้ทุกคนเหมือนจมน้ำหรือลอยอยู่ในอากาศแล้วก็ใช้สีโทนเย็นน้ำเงินดูสิว่าวันที่5พอเราวาดด้วยของที่เราชอบอะสุดท้ายแล้วอะเราจะเจอลายเส้นของตัวเองไหมต่อยเป็นสัญญาของการสู้กับตัวเอง เหลือ5รูปสุดท้ายที่เราจะทำให้เสร็จภายในเช้านี้100 รูปคอมเมนต์ตัวเองตลอด5วันนี้เนี่ยวันแรกเป็นวันที่เรากำลังเห่อกับชาเลนจ์ก็เลยวาดแบบพลังเยอะแล้วก็ลองหลายๆลายเส้นจากตอนแรกเริ่มจากสีน้ำวาดดอกไม้วาดบ้านวาดแบบละเอียดแล้วใช้เวลาเยอะเราก็พยายามย่นระยะเวลาลงและในการย่นเวลาลงเราก็เลยเจอเทคนิคการปัดเส้นด้วยปากกาฟิกมาแล้วค่อยลงสีน้ำซึ่งมันทำให้งานเราทำได้เร็วขึ้นมากแต่ว่ามันไม่ใช่ลายเส้นแบบที่เราทำปกติเลยพอวันที่2เนี่ยเราก็เลยวาดด้วยสีที่หนาและหนักขึ้นเพื่อที่จะทดแทนแสงเงาและน้ำหนักที่มันหายไปแล้วก็กลายเป็นว่าเราชอบวาดเฟรมชอบวาดนั่นนี่นู่นแต่ว่างานมันเริ่มสเปะสปะไม่มีทิศทางละวันที่3เราพยายามโฟกัสโดยการให้โจทย์ตัวเองในการวาดแบรนด์เสื้อผ้าหรือว่าลองให้โจทย์ตัวเองฝึกเรื่องน้ำหนักแสงเงามากขึ้นซึ่งมันทำให้เรารู้สึกเครียดเพราะว่างานเราตอนนี้มันเริ่มดูแย่ลงแล้วก็สเปะสปะไปคนละทิศคนละทางแต่ว่าก็ยังโฟกัสมากกว่าวันที่2วันที่4เนี่ยเราก็เลยให้โจทย์ตัวเองโดยการออกไปสเกจภาพนอกบ้านซึ่งการสเกจนอกบ้านทำให้เราทำได้ไม่ถึง20 รูปเพราะว่ามันเสียเวลาเดินใช่ไหมคะแต่ว่า
ทำให้เรารู้สึกตัวว่าจริงๆเราก็วาดรูปดีขึ้นนะแล้วตอนที่เราไปวาดรูปข้างนอกเราก็เลยสังเกตตัวเองว่าเราวาดรูปเร็วขึ้นเราลงสีแม่นขึ้นแล้วก็เราจับสังเกตรูปทรงต่างๆได้ดีขึ้นแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราออกห่างจากเป้าหมายที่เราตั้งใจจะทำคลิปนี้ตั้งแต่แรกก็คือเราอยากจะหาลายเส้นตัวเองเราไม่ได้อยากจะฝึกสเกจให้เก่งขึ้นเราก็เลยหมดกำลังใจแล้วก็เลิกทำไปทีนี้ระหว่างที่เลิกทำไปเนี่ยเรามีไปรับงานมาแล้วเราวาดงานออกมาได้น้ำหนักแสงเงารวมถึงการเรนเดอร์รูปทรงต่างๆสวยกว่าเดิมก่อนที่เราจะเริ่ม challenge นี้แล้วก็เรารู้สึกชอบผลงานตัวเองเราก็เลยมีกำลังใจจะกลับมาฝึกในวันที่5อีกครั้งหนึ่งพอวันที่5เนี่ยเราก็เลยลองกลับไปดูผลงานเก่าๆตัวเองที่เราแปะไว้บนกำแพงแล้วก็เลือกเอลเมนต์ที่เราเจอบ่อยในภาพวาดเช่นสีฟ้าหรือการวาดผู้หญิงสาดดอกไม้แล้วก็การที่เราวาดคนเหมือนไม่มีแรงโน้มถ่วงมาผสมกันทำให้เกิดเป็นรูปวาดในวันที่5เราว่าหลังจาก100วันอะเราก็ยังไม่ได้ลายเส้นแบบโอ้โหเป๊ะนี่แหละงานเอกลักษณ์ที่เราจะทำตลอดไปแต่ว่าการที่เราวาดรูปมาเป็น10ปีแล้วเรายังรู้สึกว่าเราไม่เจอเอกลักษณ์ตัวเองอะการที่เราจะมากดดันว่าเราจะต้องเจอมันใน5วันเนี้ยมันก็แปลกๆนึกออกว่าแบบทำมาตั้งนานยังไม่เจออยู่ดี5วันนี้มันจะเป็นแบบเวทมนต์มาทำให้เราเจอเลยมันก็คงไม่ใช่แต่ว่าทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นเยอะมากๆเรารู้จัก4แฟกเตอร์ที่ทำให้เราไม่อยากวาดรูปก็คือ1เราใช้เวลากับมันไม่ได้เราวาดรูปไม่สวยจิตตกเวลาเห็นตัวเองวาดไม่สวย2คือการไม่มีโจทย์ไม่มีเป้าหมายไม่รู้วาดไปทำไม3คือการไม่มีสมาธิและ4คือความเบื่อ4อย่างเนี้ยจะทำให้งานที่เราวาดออกมาแย่แบบแย่จนกระทั่งรู้สึกว่าหรือฉันเลิกวาดรูปเลยดีสิ่งทำให้เราวาดรูปดีขึ้นคือการที่เรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราวาดรูปไปทำไมวาดเพื่อใครจะใช้เทคนิคอะไรจะวาดเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ยการกำหนดและแพลนเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราเป็นแพลนเนอร์อย่างที่2ก็คือการที่เราได้ใช้เวลากับมันแบบปั้นให้มันออกมาสวยและอย่างที่3คือการที่เราได้ลองเทคนิคใหม่ๆบ้างแบบไม่ใช่ให้เราวาดรูปเทคนิคเดิมแบบเดิมตลอดไปอันนี้เราก็จะเบื่อแล้วก็สุดท้ายเลยเราว่าคอมเมนต์ที่เข้ามาช่วยติชมแล้วก็บอกเราว่าชอบงานแบบนี้ค่ะชอบอันนี้มันทำให้เราเหมือน reflect ตัวเองได้ดีขึ้นจากที่ปกติเราคงจะไม่ได้คิดว่าภาพที่เราวาดเรือกระดาษจุดเทียนเป็นภาพที่สวยของเราแต่ปรากฏว่าพอมีคนบอกว่าสวยมันก็เลยทำให้เรามาคิดว่าจริงๆเราวาดรูปอ็อบเจกต์ต่างๆเช่นบ้านหรือเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ถูกใจคนเหมือนกันไม่ได้ต้องวาดแค่มนุษย์ผู้หญิงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็น5วันบวกๆที่ทำให้รู้จักตัวเองรู้จักลายเส้นของตัวเองแล้วก็ได้ฝึกฝีมือดีค่ะเรา encourage นะให้ทุกคนที่เป็นสายวาดรูปลองทำ challenge นี้ดูอาจจะไม่ต้องแบบ100รูปใน5วันก็ได้อาจจะแบบ100รูปใน10วันหรือ100รูปใน1เดือนเราว่ามันเป็น challenge ที่ worth your time นะตั้งแต่เราทำ challenge ต่างๆมาเราว่าอันเนี้ยเราชอบอยากให้ทำถ้าเกิดเป็นสายวาดรูปพูดซ้ำไปซ้ำมาอีกแหละวันนี้ก็ไปก่อนละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ